สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Casio รหัส MTP 1175E-7B เรือนนี้กันนะครับ Casio เรือนนี้นะครับผมก็ซื้อมาจากญี่ปุ่นในราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับต้องเล่านิดนึงว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยพวกร้านตระกูล Big Camera Yodobashi Camera หรือว่าร้านที่แบบเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยเขาจะมีแผนกนาฬิกาอยู่นะครับแล้วก็มันจะมีเหมือนเป็นแผงหนึ่งที่มีนาฬิกาห้อยอยู่แบบเป็นร้อยรุ่นเลยนะครับซึ่งจะเป็นนาฬิกากลุ่มตระกูลราคาถูกๆนะครับอย่างพวก Casio QQ อะไรแบบนี้นะครับคือพวกราคาหลักร้อยบาทอะซึ่งหน้าตามันจะหลากหลายมากเลยนะหรือว่าอย่างแบบพวก Casio F91 ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยมันก็จะห้อยอยู่ตรงชั้นตรงนี้นะครับซึ่งในกลุ่มที่มันห้อยอยู่เนี่ยมันก็จะมี Casio ที่หน้าตาดูเรียบง่ายดูแบบเป็น casual watch ห้อยอยู่หลายเรือนเหมือนกันล่าสุดเนี่ยผมก็ไปได้เรือนนี้มานะครับที่ราคาเนี่ยประมาณไม่เกิน 3,000 เยนอะคุณเป็นเงินไทยตกอยู่ประมาณ600กว่าบาทเท่านั้นวันนี้ก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันว่ามันเป็นยังไงมันเวิร์กไหมนะครับแล้วก็เรือนนี้มันมีจุดเด่นตรงที่สายอ่ะมันเท่มากๆด้วยซึ่งดีเกินคาดเลยนะครับมาลงดีเทลกันเลยดีกว่าอันดับแรกนะมาดูหน้าปัดกันนะครับหน้าปัดเนี่ยจะมาแนวแบบเป็น casual watch ชิลๆเรียบๆเลยนะครับคือมีตัวเลข1ถึง12เลขใหญ่ปนกันไปนะครับแล้วก็หน้าปัดสีขาวเรียบๆเลยไม่มี sunburst อะไรด้านบนก็สกรีน Casio ด้านล่างก็ water resist ซึ่งแบบไม่ได้ระบุสเปคก็ตีก็3บาร์นะครับเรียกว่าหน้าตาดูเรียบร้อยมากแล้วก็เป็นหน้าตาที่แบบผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าดูโอเคนะคือมันก็ดูเรียบง่ายดีแล้วก็ไม่ต้องมีดีเทลอะไรเยอะก็ทำหน้าที่เป็นนาฬิกาที่อ่านค่าได้ง่ายนะครับเข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็ชัดเจนนะครับถ้าจะให้ติดมีแค่อย่างเดียวเลยตรงที่มันไม่มีรูมมาให้เลยนะเป็นเข็มเรียบๆเล็กๆเลยก็อาจจะเป็นแค่เรื่องเดียวแล้วก็ตอนที่เราไปเลือกซื้อเนี่ยผมก็พยายามจะเล็งเรือนที่เข็มวิมันตรงมาร์กเกอร์มากๆอ่ะอย่างอันเนี้ยตรงเป๊ะเลยตรงมากกว่าพวกนาฬิการาคาแพงกว่านี้อีกประมาณ10 เท่าด้วยซ้ำนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่คนที่เป็น perfectionist ทั้งหลายเห็นเรือนนี้น่าจะสบายใจแน่ๆนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยก็เป็น mineral crystal ธรรมดานะครับการตัดแสงก็ทำได้กลางๆนะครับไม่ได้ตัดอะไรได้เยอะมากแต่ว่าหน้าปัดสีขาวเนี่ยมันได้เปรียบอยู่แล้วส่วนตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องควอตซ์เม็ดมะยมก็ดึงมาทีนึงตั้งช่องวันที่ดึงมาจนสุดก็ตั้งเวลาง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเคสเนี่ยเพื่อนๆลองดูส่วนขัดด้านนะเป็นนาฬิกาขัดด้านที่ผมว่าดูเละเทะที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาแล้วนะครับคือโอเคไม่ได้คาดหวังหรอกราคาประมาณแบบนี้จะมาเนียบอะไรมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกับว่าเขาก็ตั้งใจโชว์ไปเลยว่าฉันเป็นเหล็กชุบอะไม่ได้เป็นเหล็กขัดเงามาดีๆเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาที่ราคาถูกๆอะแล้วแบบอยากจะหลบนิดนึงให้มันดูเนียนๆหน่อยเป็นนาฬิกาที่มันดูมีราคาหน่อยเขาจะเลือกใช้ texture เนี่ยเป็นการชุบเงามานะครับก็คืออาจจะเป็นทองเหลืองแล้วก็ชุบเงาที่มีความแวววาวนะครับอาจจะดูปกปิดริ้วรอยการขัดได้ดีกว่านี้แต่อันเนี้ยคือโชว์มาเต็มๆเลยซึ่งแปลกดีนะก็ไม่แน่นะบางคนอาจจะชอบแบบนี้เหมือนกันเพราะมันก็ดูดิบๆดีนะครับเห็น texture แล้วก็เวลารูปๆเนี่ยจะรู้สึกถึงความแบบสากๆเป็นลอนคลื่นที่แบบมันไม่ค่อยเจอ texture แบบนี้บนนาฬิการาคาแบบหลักร้อยเลยนะครับส่วนมากจะหนีกันหมดอันนี้แปลกมากที่โชว์กันจะเลยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีระบุไว้ชัดเจนว่าเป็น stainless steel back นะครับนี่ ST steel back ก็คือเป็น stainless steel แค่ชิ้นเนี้ยฝาหลังเพราะว่ามันต้องเจอเหงื่อเจอการเสียดสีบนข้อมือเราตลอดก็เลยให้วัสดุที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ตัวเคสเนี่ยมีความแนวอย่างหนึ่งก็คือไอ้ส่วนขัดเงาเนี่ยดันเป็นด้านล่างของขาลักที่มันค่อนข้างจะหลบเนียนตามากนะครับคือเรามองไม่เห็นอยู่แล้วไอ้ส่วนเนี้ยแต่เขาก็ดันชุบเงามาซึ่งเนี่ยเพื่อนๆลองดูถ้าเกิดเวลามันชุบเงามันจะดูอย่างเงี้ยค่อนข้างจะเนียนนะคือสะท้อนอะไรแบบเหมือนกับ stainless steel ปกติเลยอย่างเงี้ยนะครับลองดูชิ้นส่วนชุบเงาได้แต่ว่าพอเป็นเคลือบแบบด้านเห็น texture ก็ชัดเลยนะครับว่าเป็นเหล็กชุบมาแปลกดีนะครับถือว่าเป็นการใช้วัสดุที่ท้าทายทุกกฎเกณฑ์ที่เราเคยเจอบนนาฬิการาคาถูกนั่นเองนะครับส่วนขนาดตัวเรือนไซส์กำลังดีเลยนะอยู่ที่ประมาณ36มิลกว่าความหนาเนี่ยอยู่ที่ 8.9 มิลเท่านั้นนะครับลักทูลักอยู่ที่ประมาณ 42.4 มิลน้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่ 38.7 กรัมส่วนไฮไลท์ของเรือนี้เนี่ยผมว่าเอาจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องของตัวเคสนะครับคือหน้าปัดตัวเคสมันค่อนข้างจะธรรมดามากๆคือเป็นอะไรที่เรียบง่ายมากแต่ผมว่าสายน่าสนใจเพราะว่าสายเนี่ย texture มาแบบโอ้โหหนังจระเข้ดุเลยนะคือจริงๆเป็นหนังวัวนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีเขียนบอกว่าเป็นหนังแท้ด้วยนะครับแล้วก็หน้าตา texture เนี่ยจะมาแบบเป็นลายที่มันเป็นลายเล็กๆตาที่มันดูดุโหดเป็นหนังที่แบบเป็นส่วนข้างๆลำตัวที่มันมีเกรนเยอะๆของจระเข้ซึ่งก็ทำให้นาฬิกาดูน่าสนใจขึ้นเยอะเลยนะคือถ้าเกิดเป็นสายเรียบๆผมว่าจะดูจืดเลยแต่ว่าพอให้สายสีน้ำตาลแบบนี้มาเนี่ยแล้ว texture ทำมาดีด้วยนะ
แต่ละเรือนที่เขาแขวนเนี่ยผมว่าสายเนี่ยหน้าตาใกล้กันมากแต่ว่าลายก็มีความคละความแรนดอมแพทเทิร์นมาประมาณหนึ่งด้วยนะครับคืออยู่ด้วยกันแล้วแบบลงตัวแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับแต่ว่าสายยาวนะคือให้มาค่อนข้างจะยาวมากเลยยาวผิดวิสัยในนาฬิกา36มิลไปนิดนึงด้วยซ้ำนะครับอย่างผมเองเนี่ยผมต้องเจาะรูเพิ่มประมาณรู2รูเลยนะถึงจะใส่ได้นะครับแต่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้มีเวลาว่างไปเจาะเลยนะครับเอามารีวิวให้ดูก่อนแล้วก็ตัวสายเนี่ยสายนิ่มมากคือดูจากทรงแล้วนะเพื่อนๆไม่น่าจะนิ่มได้นะเพราะว่าอัดตรงกลางมานูนๆแบบนี้แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยสายหนังวัวที่มากับนาฬิกา Casio หลักร้อยอ่ะมันไม่เคยเจอที่มันจะนิ่มได้เลยนะครับแต่อันนี้คือต้องบอกว่าเอาจริงๆนะซื้อนาฬิกาเรือนนี้มาเอาแค่สายอย่างเดียวก็คุ้มค่าเงินที่จ่ายไปแล้วอ่ะคือสายมันโอเคมากเลยอ่ะความนุ่มนิ่มความสบายความยืดหยุ่นนี่คือเวอร์มากนะครับเพื่อนๆกับราคานี้นะอันนี้ต้องอย่าลืมว่าราคามันแค่แบบ600-700เท่านั้นนะครับราคาจากญี่ปุ่นนะคือแบบเหนือคำบรรยายจริงๆนะสายคือสุดจริงนะครับอ่ะลองขึ้นข้อให้ดูกันข้อมือผมนะครับ 5.75 นิ้วหรือ14เซนนะอย่างที่บอกไปผมควรจะเจาะรูเพิ่มสักรูนึงมันจะได้ฟิตติ้งดีกว่านี้ดังนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่านาฬิกาไม่ได้ดีไซน์มาให้คนข้อมือเล็กเท่าไหร่นะครับก็ลองดูเป็นไอเดียว่าอยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลยหน้าปัดมันเรียบง่ายอยู่ละไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องลงดีเทลอะไรเยอะแต่ว่าให้ดูความเข้ากับสายมันแบบมันทำให้นาฬิกาที่มันดูแบบจืดๆธรรมดาไม่มีอะไรพูดถึงเลยกลายเป็นนาฬิกาที่น่าสนใจขึ้นมาได้เฉยเลยนะครับก็ด้วย texture สายอย่างเงี้ยผมว่าเรือนนี้ผมมองสายมากกว่ามองหน้าปัดอีกนะความตะปุ่มตะป่ำความนูนความต่ำแต่ละอันคือลงตัวมากนะครับก็คุ้มจริงนะครับแค่ซื้อนาฬิกาแล้วคิดว่าได้สายไปเปลี่ยนกับนาฬิกาเรือนอื่นของเราเนี่ยก็คุ้มมากๆละซึ่งลักไซส์18มิลนะอันนี้สำหรับคนที่มีนาฬิกาที่ต้องการสาย18มิลอยู่เนี่ยผมว่าอันเนี้ยลงตัวมากนะครับก็อยู่บนข้อมือก็ออกมาประมาณนี้คือโดยภาพรวมก็ดูเป็นนาฬิกาแนวแคชชวลอยู่นะครับใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวอะไรแบบนี้ได้สบายเลยแล้วก็ด้วยความที่ texture มาแนวจระเข้เนี่ยมันก็เลยดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนิดหนึ่งด้วยคือจริงๆหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยมันดูแบบเด็กๆวัยรุ่นเลยนะครับคือดูธรรมดาซิมเปิลมินิมอลมากๆแต่ว่าพอเจอสายแบบนี้เข้าไปปั๊บมันเหมือนกระชากวัยขึ้นมานิดนึงไม่ได้ดูเด็กมากเกินไปด้วยก็ลงตัวดีนะสำหรับรุ่นนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าปัดแบบนี้นะมันเปลี่ยนลุคได้หลากหลายวิธีมากเลยการเปลี่ยนสายก็ต้องอาศัยที่จิ้มสปริงบาร์แล้วก็จิ้มออกมาแบบนี้นะครับประมาณนี้ผมจะลองเป็นหนังซาเฟโนสีดำๆแบบนี้นะครับให้มันดูแบบมีความหรูๆนิดนึงออกมาก็หน้าตาแบบนี้ครับเพื่อนๆโอ้โหนะฮะได้เลยนะผมว่าใส่สายหนังดำก็เอาเรื่องเลยเนี่ยดูสวยเลยนะครับดูคลีนดูสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนิดนึงด้วยนะครับอันนี้ผมว่าเป็นนาฬิกาที่เปลี่ยนลุคได้เยอะมากเลยนะเนื่องจากหน้าตามันเนี่ยค่อนข้างจะแบบไปกับทุกแนวอยู่แล้วนะครับคือหน้าสีขาวตัวเลขชัดๆแบบนี้มันค่อนข้างจะครอบจักรวาลพอจับเปลี่ยนสายทีนึงก็เปลี่ยนลุคไปตามสายเลยนะและยิ่งหน้าขาวมันได้กับสายทุกสีเลยด้วยนะครับน้ำตาลก็ได้ดำก็ได้จะฟ้าจะแดงจะเหลืองอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันได้หมดเลยนะหน้าขาวมันได้เปรียบอยู่แล้วก็ลองดูเป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากได้นาฬิกาที่ใส่สบายๆเลยนะครับเอาไปเที่ยวเอาไปทำชนหายตกพังกระจุยกระจายก็ไม่เสียดายผมว่าเรือนนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็ได้หน้าตาที่มันเรียบร้อยใส่ได้ทุกงานด้วยจับเปลี่ยนสายที่นึงนี่ราคาอัพขึ้นหลายเท่านะครับแต่ว่าอย่ามองใกล้ๆนะครับขออย่างเดียวเลยคือมองแบบมีระยะให้น้องเขานิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมองใกล้ปั๊บนะเห็นตัวเคสอย่างเงี้ยโอ้โหชัดเลยว่าไม่โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่น่าสนใจดีนะใครไปญี่ปุ่นก็ลองไปหาซื้อได้ตามร้าน Big Camera เดโยชิบาชิคาเมล่านะครับหรือว่าจริงๆในไทยก็เหมือนจะมีขายเหมือนกันนะแต่ว่าราคาอาจจะกระโดดมากกว่าญี่ปุ่นนิดนึงยังไงก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ